สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมากินขนมจีนเส้นสดกันนะคะโอ้ยจะไปได้ดีวะเปิดไมค์หรือยังเนี่ยโอเคอันนี้ส้มตำน้ำบลูเบอร์รี่โซดาชื่นใจค่ะผักกระแยงด้วยค่ะขนมจีนเส้นสดตีนไก่มีตีนเดียว
กินส้มตำต่อ ขนมจีนหมดแล้วตำลาวเผ็ด แก้เผ็ดด้วยน้ำโซดาค่ะบลูเบอร์รี่โซดาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมย้อนหลังนะคะขอบคุณค่ะ